ออกได้นี่พี่น้องจำใส่กับน้ำตำคงแซ่บกินยำได้กับแซ่บพี่น้องหอยสบายดีพี่น้องทักทายสบายดีเบ้อสุขคนเด้อพี่น้องเด้อมาพอกับบ่าวแดมคือเก่านะพี่น้องเนาะมาพี่น้องเอ้ยมื้อนี้บ่าวแดมได้เมนูประจำสองกับว่าได้นะพี่น้องเนาะตำบักหุ่งพี่น้องเอ้ยจริงกับนี่หอยหอมได้หอยหอมมาอีกแล้วพี่น้องเอ้ยแล้วก็มีบัวกบมาตัวนึงเนาะเนื้อตัวนึงพี่น้องเอ้ยเฮ็ดแม่เพิ่นให้กินมื้อเช้านะพี่น้องปิ้งแล้วก็มีสมหมูพี่น้องหอมใบตองคือสีใบตองล้วนๆคือเก่านะพี่น้องเอ้ยผักกับผักแกมเฮาเนาะมีสลัดมีเกลืออย่างพี่น้องง่ายๆพี่น้องเอ้ยมาแซ่บๆนำกันพี่น้องเอ้ยหิวข้าวเที่ยงนะลงตำบักหุ่งก่อนเผ็ดนัวเลยใจพี่น้องหัวกบเมนูง่ายๆเมนูสุดแซ่บเพื่อเขาพี่น้องเนื้อจีมเฮามาจะบอกว่าออกได้นี่พี่น้องจำใส่กับน้ำตำคงแซ่บกินยำได้กับแซ่บพี่น้องหอยเผ็ดๆนัวๆคือเก่าพี่น้องเอ้ยใช้สมให้พี่น้องเบิ่งก่อนใบตองสันแดกนะพี่น้องนี่เจอจากฟังยางหัดอีกเฮ้ยพี่น้องความนาใบตองเดี๋ยวดีนะพี่น้องห่ออะไรอีกจัก4-5ห่อไปเลยถ้าห่อแต่ใบตองทางไหนก็จะมีใบมังยมพี่น้องเป็นห่อใส่ใบมังยมแต่ว่าก็ใหญ่อยู่ได้พี่น้องนี่เป็นสมหมูนะพี่น้องเนื้อวานแหนมหมูนะมีลูกโดดนะ
ซ่บพี่น้องนี่กระเพชรตำคุงกระเพชรพี่น้องโอ้ยนี่ขนหมอกครับก่อนก็ไปสัมผัสงานพี่น้องบริถ่ายคลิปไปมือหนึ่งสัมผัสกับบูฮูว่าสิไรหรือบ่ได้พี่น้องแต่ก็ไปเนาะเพื่อเดินไปสัมผัสเป็นจากใดคนเป็นภาษาอังกฤษแต่บ่ได้กับภาษาอังกฤษกับบทถนัดปานไหนเนาะคุยจะคำใหญ่ๆเบิ่งพี่น้องนี่สมมุติ
ดโอ้เผ็ดพี่น้องโอ้เผ็ดคักพี่น้องสุดยอดพี่น้องเอ้ยฮะพี่น้องเอ้ยยิ้มไปทีเรียบร้อยนะพี่น้องเลยเผ็ดเนี่ย ฮะจากนั้นก็ฝากพี่ฝากน้องเสือกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวเล่มในเด้อพี่น้องเด้อผิดพลาดต่อกันได้ก็ขอโทษขออภัยนะแม่ได้สำหรับคลิปนี้บ่าวเล่มได้ไปก่อนเด้อพี่น้องเอ้ยพอกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องเอ้ยเผ็ดแห้งขออนุญาตไปกินน้ำก่อนพี่น้องเอ้ย